มาแล้วหมูน่ากินมาแล้วร้านเจ๊แพรก็ระยำนะก็หมูนี่ก็ขายดีนะไม่ใช่เฉพาะยำนะ3 รอบ 4 รอบแล้ววันนี้ 3-4 รอบแล้วขายกันเป็นตัวเลยไหมย่างหมูขายอีกอย่างนึงตลาดสดพนัสนี้ตลาดใหญ่ไหมไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแล้วพวกวัตถุดิบอาหารทะเลเขาไปซื้อที่ไหนเขาไปซื้ออ๋อต้องสั่ง สั่งเจ้าที่แถวบางแสนได้ค่ะ แสดงว่าในตลาดพนัสก็คงจะไม่มีเยอะยำไปเลยก็ได้ไหม ได้ แค่กับโมดีเอานี่ของแต่ว่ามาม่า นี่ไงคะเหมือนกันโมบิน2นะคะที่น้ำมะนาวไม่ได้นะคะ คนเติมอยู่ข้างหลังมะนาวน้ำยำน้ำแข็ง ว่า กำลังแทรกรอเมื่อกี้เนี่ยดีกำลังแทรก ต้นด้านในเพิ่มหน่อย ได้ พี่แพรก็เริ่มล้าแล้วนะฮะหลายชั่วโมงแล้วนะครับตั้งแต่5 โมงอันนี้ก็บ่าย 2 กว่าแล้วนะครับ1 2 3 4 ชั่วโมงเข้าไปแล้วนะยำยาวๆนะได้ค่ะ108ค่ะอันนี้เดี๋ยวพี่โจ๊กกลับกรุงเทพเลยใช่ไหมคะคุณกิ๊กต่อนี้ค่ะคูมีเหล่าแพงผลิตหรือเปล่าได้ค่ะได้จดเลยค่ะผัดรวมจะมีไหมน่าจะเหมือนว่า นี่เหลือเยอะ ข้าวโพดประกอบ40 บาทเท่านั้น ต้นประกอบ40 บาทนะฮะ50เราไม่ขายเราขาย40 50ก็ขายค่ะ
ไม่ธรรมดาเนี่ย 100 106 200พอดีที่รับตังค์ลูกค้าได้นะคะ 200 บาท ไข่แดงหมดใช้แกงเป็นเหล่านะคะอันนี้คุณกิ๊กโค้งนะคะเก็บบินด้วยค่ะตะกร้าใบหนึงเหลือเยอะไหมโอเคแล้วรอเอาไปแอบหรือเปล่า ไม่ถึงเย็นแน่หอยนางรมหอยนางรมหอยนางรมหรือนางรมนางรม นางรู หอยนางรมนะหอยนางรมนี่แกะเองหรือว่ามันมาอย่างงี้ อย่างเงี้ยค่ะ อ๋อเขาแกะมาให้แล้วเยอะแล้ว อันนี้คู่กันเลยค่ะเหลาแฟงขออีกรอบนึงเหลาแฟง เหลาแปลงตรงนี้ที่หนีบป๊อกป๊อกเหรอ เดี๋ยวเขาจะติดแบบเล็กแบบเส้นเหลว มะนาวนี่เป็นแผนกจัดเต็มนะฮะ ของคุณพี่นะ มะนาวแล้วก็มะม่วง ไข่แดงกับแมงดาเลยค่ะ จานไม่เลยจาน มันมีพึ่งผักชีมาแล้วหัวหอมมาแล้วเติมเรื่อยๆนะฮะ ขอจาน เมนูนี้กินที่ร้านนะครับ ใส่จานโอ้ยยำข้าวโพด ข้าวโพดใส่ปลาร้า 40 บาท ใช่แล้วค่ะ 40 บาท เป็นครั้งแรกที่พูดถูกนะฮะ ข้าวโพดปักกรอบ40 บาท40 บาท yes เน่ yes เอาแฟนคลับต่างประเทศดูเยอะนะ พูดภาษาอังกฤษได้ก็ดี พูดได้ถึง yes อย่างเดียว yes no okay thank you อันนี้คือกลับบ้านทานนี่หรืออะไร ของค้าสองคนอ่ะสามชั้นยำวุ้นเส้นหมูยอไข่แดงของใครครับของพี่บ้างกลับบ้านนะ แยกได้ไหมแยกไหมไม่แยกใช่ไหมปลาร้าได้ ลมร้อนได้
เราจะไม่พิวุฒิว่างนะฮะเพราะว่าบินมาแล้วก็ทำเลยเอาได้ไปคันหนึงไอ้มอไซค์เว้ย เรียบร้อย อันนี้โคตรยำ แล้วค่ะแมงดาร ถพี่โป้งหรือเปล่า อันนี้โคตรยำมันไหนเครื่องโคตรยำหอยนางรมหอยแครงปูม้าใช่ไหม กับข้าวผมก็กินได้พี่ข้าวได้ อาหารอีสานอ่ะ มีอะไรบ้างมีมะม่วงเหรอ มะม่วงครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีเลยพูดตรงตลาดพวกนั้นเป็นตลาดที่ไม่ขายอาหารอีสาน แล้วเจ๊กินเหรอถ้ามี กินนั่นชอบมาก มะม่วงอ่ะที่มะม่วงที่เอาไปฝากป้านะ เอาไปฝาก เพราะว่าเพิ่งรู้ว่าเจ๊แพรชอบกินอาหารอีสานนะนอกจากชอบคนอีสานแล้วยังชอบกินอาหารอีสานอีก เออมีไหม เอาก็ชอบ อุ้ยอะไรวะเจ๊แพรชอบลาบเท้าด้วยแล้วรู้ด้วยนะมีลาบเท้าคืออะไรบางคนไม่รู้เลยนะ ลาบเทาต้องใส่มะเขือเหลืองๆใช่ไหม เออแล้วแต่สูตรอ่ะ แล้วแต่สูตรแต่ที่เขาชอบทำให้กินเขาจะ นี่ ใส่ นี่ทำเหรอ ทำเลย อ๋อเคย มันหาซื้อมันไม่ค่อยมี เหรอหวก เป็น ไม่เป็นบ้านพี่เขามาขาย รอ แต่ว่าทำกินเป็นแต่ทำไม่เป็นรอ พี่อยู่ที่ไหนครับพี่คนที่ไหนเขาอยู่พนัสเหรอโอ้แต่พนัสเขามีคนอีสานผมลืมไปคนอีสานลาวเยอะเออพนัสเห็นวันนั้นเขาบอกนะ แต่ว่าจะต้องยัดก็ได้พี่ เป็นคนเวียงจันทร์เลยแหละอยู่ที่เนี่ยบางคนก็พูดภาษาอีสานภาษาลาวเลยนะที่นี่นะครับอุ้ยรถคันนั้นสวยอ่ะฟอนฟอร์เมอร์แต่งสวยนะ ก่อนอะไรนะ แต่งเชื่ออยากได้ราคานะเด้เจ๊ไป แต่ก่อนยัง ไป อยากได้ ไปถอยมา อยากได้ไอ้ตัวแรปเตอร์อะตัวใหญ่ โอ้ย ไม่ดี เอาอยู่ไม่มันเปลืองเกินไปมันนั่นเออ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ล้านหนึ่ง นี่1,200,000อันนั้น1,800,000 เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อเลยหยุด นี่เดี๋ยวเขาดูนะจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวมันดูซื้อเลยขายยำมันเหนื่อยๆเนี่ยซื้อสักคันหนึ่งใช้ประโยชน์ได้นะเจ๊แพร เหลือ3 ชั้น วิ่งซื้อข้าวซื้อของ ไม่มีเวลาขี่แล้วเท่านั้นแหละเอามา อ๋อ ก็เป็นอย่างครับ หาที่จอดก็ไม่ได้ด้วยรูดหน่อย อันนี้นะอยู่เท่าไหร่60 แล้วเกือบหมดแล้วหมดแล้วใช่ไหมอยากอีก2-3 ชิ้นนะเกือบหมดแล้ว เหลืออีกกี่ตอน เหลือ2 ตอนเหรอเอาไว้หมดเอาขายให้หมดเดี๋ยวเราก็ไปเอามาใหม่อันนี้ทำเป็นน้ำตกได้ก็ดีนะแต่ไม่มีเวลา ทำได้แต่ว่าจะทำเป็นยำมากกว่าค่ะ อ๋อยำ ยำหมูทอด จะใส่เป็นพริกเผาอร่อย ถ้ามีข้าวคั่วอย่างเดียวก็ทำได้แล้วเนี่ยเครื่องเขาครบเนี่ยน้ำตกอ่ะมีข้าวคั่วนะฮะ อันนี้60 120 นี่ครับลูกค้าสั่งทีเยอะๆนะ 307ค่ะ 370นะนี่ครับคนรับเงินนะฮะ ยอไข่แดงเค็มคอหมูทอดยำหรือแยกเครื่องคะปลาร้าได้ไหม นี่เพียบเลยนี่กินคนเดียวเหรอครับ ไม่ใช่กินหลายคนนะนี่2 คนก็ถือว่าเยอะนะโอ้กินเก่ง ยอะนะ2 คน โอ้ผมกินไม่หมดแน่นอนแบบนี้เยอะมากเขากินเรื่อยๆนะกินดูหนังไปเรื่อย ไม่กินรอบดึกนะ ที่เหลือก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินรอบดึกดูหนังไว้ด้วยอ่า ขอบคุณมากค่ะยอไข่แดงยอเค็ม203ปลาวันนึง204 เด็กก็กินยำได้เหรอเด็กมากินยำด้วยลูกค้าว่างอยู่นะครับ
เติมของหลายรอบเลย แต่ว่าจะได้ถึงเย็นหรือเปล่ากันนั่นแหละหมดแล้วหมดเลยนะ ถ้า ฮะ อันนี้ง่ายๆคือถ้าเราทำไวเราก็หมดไว อ๋อ แค่นั้นเองแต่ที่มันหมกมืดเพราะว่าเราไม่ทัน ไปเรื่อยๆช้า ใช่ ทำมาประดัง เพราะลูกค้าก็มาตลอด อ๋อครับ แล้วก็ถ้าเราทำไวก็หมดไว ๆแต่บางอย่างก็ยังเหลืออยู่ใช่ไหมของ ก็มีอยู่เติมอยู่ใช่ไหมของ เหลือแค่หมูยออย่างเดียวเลย อ๋อรวมหมูยอ หมดไป แล้วปูมีไหม มีครับ ปูยังมีอยู่โอ้ปูหมูยอนี่กัน มีเยอะ ปูมีเยอะนะหมูยอคนก็มาเรื่อยๆเจ๊แพรก็จะไปเข้าน้ำบ้างก็ไม่ได้เข้านะฮะ ไม่เคยเข้าด้วย กินข้าวมันกินเสร็จเลย กินข้าวกินไม่เสร็จเลย กินได้2 คำ น่าสงสารจังเลย ที่ร้านต้องกินก่อนแล้วค่อยมาขาย เพราะถ้ามาขายปุ๊บเนี่ยจะยังไม่ได้อยู่กินข้าวนะร้านขายดีก็อย่างนี้แหละ ร้านยำนี่มันจะเห็นเงินเร็วนะ เพราะเมนูแต่ละเมนูเนี่ย ก็หลายตังค์อยู่นะฮะแล้วคนหนึ่งมาซื้อก็ไม่ใช่คนเดียวแล้วบินอย่างเดียวเมนูเดียวนะก็หลายเมนูนะที่สั่งไปนะครับผมแผนกส่งบินนะฮะแล้วก็ช่วยรายบางวันด้วยครับ แต่วันนี้ดีไม่มีเนาะ ใช่ โอเคเลย ไม่เท่าไหร่ ไม่แพ้ที่เป็น แต่ก็เดี๋ยวพี่เอาไปใช้ มีพึ่งไปเล่นแหละตั้งนาน ปกติมีพึ่งมีต่อ อันนี้เนี่ยพึ่งนี่เนี่ยตัวนี้ไม่ใช่แมงวันนะเดี๋ยวเพื่อนจะหาว่าแมงวันนี่พึ่งนะครับ นี่พึ่งจับได้ไหมจับตรงตูดมันใช่ไหม จับตัวนี้จับไหนว่าจับเก่งจับตูดมันน่ะจับตูดพึ่งอ่ะลองนี้กลัวไหมไม่ไปด้วยพึ่งหน้าด้านด้วยเนี่ยพึ่งเนี่ย ไม่ยอมไป ไล่กันไม่ไปดูดิ มันจอดทะลุกัน มันจะกินอะไรมันนะ ทะลุเลยอะครับเนี่ย อ๋อ ที่ว่าจะมาดูเขาที่มีของเงินเท้าหมดเลยรู้เวลาด้วยนะ ขอน้ำเลยน้ำตักเอง ก็นั่งกินของนู่นนะ น้ำดื่ม น้ำเปล่า โค้งนั่นแหละ น้ำเย็น หมดแล้วแหละหมูอะแยกเครื่องเนาะ ทะเลย ำอะไรแยกเครื่อง ทะเลย ยำทะเลกุ้ง ไม่ได้ตาม กุ้งหมึก โบกเวลาจะ อะไรอ่ะ นกยูงมายัง ทำไว้แล้วเหรอ ยัง เก็บหน่อยยำไข่แดง ยำกุ้งสดบวกหอยแครงสามชั้นทอดใครคะ ป้า อันนี้แยกน้ำนะครับยำทะเลแยกน้ ให้แพง109ใส่ถุงลูกค้านะคะคุณติ๊กคุณติ๊กติ๊กยำอะไรนะ ยำสามไทยแล้วก็อะไรนะเขาโทรมา ำชื่อนั้นเปล่า ทำไป น แล้ว กยุงป่ะ นะไม่แน่ใจว่าแช่ตู้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดู
ต่อไปเนี่ยบินนี้ของใครเลยนะลองดูในตู้มียังไหม โอ้นี่หลายเมนูนี่คนหนึ่ง4 เมนูนะแบบนี้นะ4 เมนู ประจำตำแหน่ง ไม่ใช่นกยูงใช่ไหมไม่ใช่คุณนกยูงใช่ไหม ครบอยู่ ไม่ใช่ นี่3 เมนูนะ2 ใบก็7 อย่างแล้วไม่ใช่คนเดียวแล้ว1 อย่างนะไม่ใช่ 2 อย่างไข่ยำ3ไข่ไข่ยำ โอ้หมูมาอีกแล้วหมูมาอีกแล้ว ทำไมให้ปลากรอบไปแล้วจังเลย หมูย่างมาอีกแล้ว จอนั้นมันแข็งเลยแต่น้ำยำข้างล่างหมดแล้ว เราตักเอาที่ ไม่ นี่ มีไม่มีเวลาตักหรอก ร้อนตักใส่กระมังเทเลย บนก็มีเมนูนะครับ เก่าแพง บนก็ดูได้ ขอเสร็จแล้วพี่แต่ว่าแป๊บนึงนะ เพราะว่า ไม่ต้องถามพี่แต่ มีเห็นแบบเข้าไปอยู่2 ถุงอะ ทำไปแล้วเอาละไม่ให้ไม่ให้เดี๋ยวยังทำไม่ได้ นี่ก็ยังยังนะไปให้คุณเท่าไหร่คะ 3 ไข่ใช่ไหมนี่3 ไข่ใช่ปะคะ 3ไข่กับเหลาแพง ไม่ใช่3 ไข่ยำไข่แดงกับ ไข่แดงกับแมงดา ไข่แดงแมงดา104 204ค่ะ คนที่ติดตามชมของนี้เกิดเวชนะครับร้านเจ๊แพรต้นระยำพนัสนิคมครับอย่าลืมมาอุดหนุนเจ๊แพรนะฮะทำอร่อยแบบแซ่บนะฮะเมืองพนัสชลบุรีครับ